ในโลกที่เต็มไปด้วยเงามืดที่ซึ่งฝันร้ายและจินตนาการมาบรรจบกัน มีอาณาจักรที่รู้จักเฉพาะผู้ฝันลึกเท่านั้น ที่นี่ในโลกอันมืดมิดอันกว้างใหญ่ที่ซ่อนเร้นนี้ มีมารฝันอาศัยอยู่ ซึ่งเป็นบุคคลที่น่าหวาดกลัว รู้จักกันในชื่อเซลอส เขามีพลังที่น่าเกรงขาม มาจากการฝึกฝนอันลึกลับและเก่าแก่ เขาดูดซับดวงวิญญาณแห่งฝันของแต่ละคนมาเสริมความแข็งแกร่ง และยืดอายุความเป็นอมตะของเขา ในแต่ละคืน เซลอสจะลัดเลาะไปตามภูมิประเทศอันบริสุทธิ์ เข้าสู่ห้วงฝันของมนุษย์ ดึงเอาความกลัวและความปรารถนาที่ลึกที่สุดของพวกเขาออกมา อย่างไรก็ตาม การเผชิญหน้าของเขาไม่ได้มุ่งร้ายเสมอไป แม้ว่าความฝันบางความฝันจะมอบความหวาดกลัวและความสิ้นหวังให้กับผู้ฝัน แต่ความฝันอื่นๆที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขกลับยากสำหรับเขาที่จะแยกแยะ แต่สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาพลังในอำนาจของเขา คืนแห่งโชคชะตาคืนหนึ่ง เซลอสเจอกับความฝันครั้งใหม่ โดยคาดหวังว่าจะพบกับความกลัวทางวิญญาณหรือความปรารถนาต้องห้าม แต่เขากลับสะดุดกับภาพความฝันของเอเรีย หญิงสาวที่ต้องต่อสู้กับอาการป่วยหนัก ที่ทำให้เธอต้องอยู่บนเตียงในโลกที่ตื่นอยู่ แม้ว่าเธอจะอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ แต่ความฝันของเอเรียก็ยังเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าที่มีแสงแดดสดใส ลำธารที่อ่อนโยนและเสียงหัวเราะ ซึ่งแตกต่างกับเงาลางร้ายของการหลอกหลอน ด้วยความสนใจและไม่ได้เตรียมพร้อม เซลอสพบว่าตัวเองกำลังท่องไปในความฝันของเอเรีย ซึ่งมีพลังส่องสว่างอย่างผิดปกติ ขณะที่เขาเคลื่อนที่ผ่านฉากที่เอเรียเต้นรำใต้ท้องฟ้าที่ส่องแสงดาว เดินเล่นผ่านทุ่งข้าวสาลีสีทอง และร้องเพลงด้วยเสียงที่บริสุทธิ์ราวกับอากาศบนภูเขา เขารู้สึกถึงความปั่นป่วนที่ไม่คุ้นเคยภายใน ความหวังอันแน่วแน่และความสุขอันบริสุทธิ์ของเธอเริ่มซึมเข้าสู่ตัวเขา เติมเต็มช่องว่างที่หลงเหลือจากแก่นแห่งความมืดที่เขามักจะรับพลังเข้าไป เมื่อราตรีจางลงและรุ่งสางใกล้เข้ามา เซลอสรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเขาเอง ซึ่งจุดประกายด้วยความฝันของเอเรีย เป็นครั้งแรกที่จุดประสงค์ของเขาสั่นคลอน เขาถูกดึงดูดไม่ให้กลืนกินความฝันของเธอ แต่มันรักษามันไว้ ในโลกแห่งความฝันของเอเรียที่ส่องสว่างเรืองรอง มารฝันซึ่งเป็นที่รู้จักจากหัวใจแห่งเงามืด สัมผัสได้ถึงจังหวะแรกของสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งอันตราย ซึ่งคล้ายกับอารมณ์ของมนุษย์ ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทอดเงา ทอดยาวเหนือหมู่บ้านอันเงียบสงบ การเตรียมการสำหรับพิธีกรรมที่มีความสำคัญและอันตรายอย่างยิ่ง ก็กำลังดำเนินอยู่ ในพลไทย ผู้ฆ่าปีศาจผู้ช่ำชอง และเป็นบิดาผู้อุทิศตน ถือเป็นหัวใจสำคัญของการเตรียมการเหล่านี้ คิ้วของเขาขมวดด้วยความกังวลและความมุ่งมั่น เอเรีย ลูกสาวของเขา นอนป่วยด้วยอาการลึกลับที่ไม่มีผู้รักษาคนใดสามารถรักษาได้ และในพลไทยสงสัยว่าพลังอำนาจมืดกำลังเข้ามามีบทบาท ภายในบ้านอันเรียบง่ายของเขา ซึ่งเปลี่ยนคืนนี้ให้กลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ในพลไทยได้จัดวางโบราณวัตถุและสัญลักษณ์ต่างๆ ไว้ในรูปแบบที่แม่นยำ สิ่งของแต่ละรายการได้รับการคัดเลือกมาอย่างดี เนื่องจากพลังและความสำคัญของมัน ซึ่งสืบทอดมาจากผู้ปราบปีศาจรุ่นต่อรุ่น
บรรยากาศหนาทึบด้วยกลิ่นของปราดและธูปที่เผาไหม้ซึ่งหมายถึงการชำระล้างพื้นที่และปกป้องผู้เข้าร่วมจากวิญญาณชั่วร้าย เมื่อวางสัมผัสสุดท้าย ชาวบ้านที่แต่งกายด้วยชุดคลุมเรียบง่ายก็รวมตัวกันพึมพำคำอธิษฐานและกำยันไว้ พวกเขาเคารพในพลไทย ในพลไทยไม่ใช่แค่ความกล้าหาญของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับโลกแห่งวิญญาณด้วย คืนนี้พวกเขารวมศรัทธาและความกลัวเข้าด้วยกัน ด้วยหวังว่าจะขับได้ปีศาจที่พวกเขาเชื่อว่าหลอกหลอนความฝันของเอเลีย และทำให้พลังชีวิตของเธอใกล้จะหมดไป ในพลไทยยืนอยู่ตรงกลาง วงกลมพิธี มือของเขามั่นคงขณะที่เขายกดาบโบราณที่บรรพบุรุษของเขาส่งต่อมาถึงเขา เสียงของเขาหนักแน่นในขณะที่เขาเริ่มร่ายคาถาคำพูดของเขาก้องกังวานในยามค่ำคืน เข้าถึงโลกที่มองไม่เห็นที่อยู่นอกเหนือโลกของเขา ดูเหมือนว่าลมจะตอบสนองและหมุนวนไปรอบๆราวกับว่าวิญญาณกำลังถูกอัญเชิญ ในขณะเดียวกันปีศาจที่เขาพยายามกำจัดคือเซลอสปีศาจแห่งความฝันที่พบว่าตนเองหลงไหลในความฝันของเอเลียโดยไม่คาดคิด รวมถึงนายพลไทยด้วย เซลอสสัมผัสได้ถึงการอัญเชิญ รู้สึกถึงแรงดึงที่แกนกลางของเขา เป็นเสียงเรียกที่เขาไม่อาจเพิกเฉยได้ ด้วยพลังของพิธีกรรมและความเสน่หาที่เขามีต่อเอเลียทำให้เขาถูกดึงดูดเข้าสู่พิธี โดยปรากฏตัวขึ้นที่ขอบสุดของพิธี ขณะที่ชาวบ้านปิดล้อมวงกลมไว้ ขณะที่เซลอสก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ร่างของเขากระพริบระหว่างสิ่งที่ไม่มีตัวตนและสิ่งที่เป็นรูปธรรม ฝูงชนก็อ้าปากค้างความกลัวของพวกเขาปรากฏชัด นายพลไทยจำตัวเลขดังกล่าวได้จากคำอธิบายความฝันของลูกสาว จึงตั้งสติให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้า หัวใจของเขาเจ็บปวดในขณะที่เขาดิ้นรนภายใน สิ่งมีชีวิตตัวนี้ที่นำความสุขและสีสันมาสู่การนอนหลับของลูกสาวของเขา จะเป็นที่มาของความทุกข์ของเธอได้อย่างไร พิธีการเข้มข้นขึ้น การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น นายพลไทยซึ่งได้รับแรงผลักดันจากความสิ้นหวังของพ่อที่จะช่วยลูกของเขาได้มอบพลังทั้งหมดของเขาให้กับดาบศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่เซลอสซึ่งต้องเลือกระหว่างธรรมชาติและอารมณ์ที่เพิ่งค้นพบ ไม่เพียงแต่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเขาเท่านั้น แต่ยังเพื่อความเข้าใจอีกด้วย การปะทะเกิดขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณทำให้เกิดขึ้นพลังงานที่กระเพื่อมไปในอากาศ และทำให้รากฐานของหมู่บ้านสั่นสะเทือน การเผชิญหน้าถึงจุดสุดยอดร่างของเซลอสเริ่มแตกสลาย แก่นแท้ของเขากำลังสั่นคลอนภายใต้พลังอันเกรี้ยวกราดอันชอบธรรมของนายพลไทยอย่างไม่หยุดยั้ง ในแต่ละการโจมตีร่างของเซลอสก็แตกร้าวออกไปอีกสะท้อนแสงราวกับเศษแก้วจนกระทั่งถูกกัดแทกและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาระเบิดออกเป็นชิ้นๆนับพันที่แวววาวและจัดกระจายไปตามสายลม ชาวบ้านต่างส่งเสียงเชียร์โดยเชื่อว่าปีศาจพ่ายแพ้แล้ว แต่ชัยชนะของนายพลไทยนั้นช่างว่างเปล่า เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งและน่าหนักใจในการจ้องมองครั้งสุดท้ายของปีศาจ ไม่ใช่การมองด้วยความอาฆาตพยาบาท แต่เป็นความโศกเศร้าและเสียใจ ไม่เสร็จสิ้นและชาวบ้านก็แยกย้ายกันไป นายพลไทยยังคงอยู่ข้างหลัง มีปัญหากับความคิดที่ว่าบางทีเขาอาจจะเข้าใจผิดในธรรมชาติที่แท้จริงของปีศาจที่เกี่ยวพันกับชะตากรรมของลูกสาวของเขา ขณะเดียวกัน เอเลียตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงสะท้อนของพิธีการที่ดังก้องไปทั่ว ตื่นขึ้นพร้อมกับการเริ่มต้น
หัวใจของเธอถูกครอบงำด้วยความสูญเสียที่อธิบายไม่ได้ เธอรู้ดีว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในคืนนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังพิธีอันเงียบสงบ หมู่บ้านก็กลับเข้าสู่ความสงบสุขที่ไม่สบายใจ โดยเชื่อว่าภัยคุกคามต่อเอเรียอันเป็นที่รักของพวกเขาได้หมดสิ้นลงแล้ว แต่ภายในห้องของเธอ เอเรียนอนกระสับกระส่าย เต็มไปด้วยนิมิตที่กระจัดกระจายและความเศร้าโศกลึกล้ำที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งดูเหมือนจะท่วมประสาทสัมผัสของเธอ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของเซลอสซึ่งปัจจุบันกระจัดกระจายไปทั่วอาณาจักรทั้งทางกายภาพและไม่มีตัวตน มาพร้อมกับเสียงกระซิบแห่งสายสัมพันธ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความผูกพันได้พังทลายลงอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับร่างของเซลอสเอง อากาศยามค่ำคืนยังคงนิ่งอยู่ มีเพียงเสียงใบไม้ที่พลิ้วไหวเป็นครั้งคราว และเสียงเรียกของสัตว์กลางคืนที่ห่างไกล เอเลียตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ จึงลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปที่หน้าต่าง จ้องมองไปที่ชิ้นส่วนของเซรอสที่ส่องแสงแวววาวที่ค้างอยู่ราวกับน้ำค้างใต้แสงจันทร์ มันเปล่งประกายท่ามกลางหญ้าและดอกไม้ แต่ละชิ้นสะท้อนภาพชีวิตที่แตกหัก ซึ่งครั้งหนึ่งพวกเขาเคยวาดภาพร่วมกันในความฝันของเธอ เมื่อถูกบังคับด้วยพลังที่เธอไม่สามารถอธิบายหรือต้านทานได้ เอเลียจึงออกจากบ้านอย่างเงียบๆ เท้าของเธอแตะพื้นโลกที่เย็นสบาย แต่ละย่างก้าวไปสู่ซากของเซรอสดึงเธอให้ลึกเข้าไปในม่านแห่งความทรงจำและอารมณ์ โดยรวบรวมเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบแห่งความฝันที่ตอนนี้ดูห่างไกลออกไปมาก ขณะที่เธอเข้าใกล้เศษชิ้นส่วนที่เปล่งประกายชิ้นแรก มือของเธอก็สั่นเทาด้วยความคาดหวังและความกลัว ชิ้นส่วนนั้นแหลมคม ขอบของมันดูโหดร้ายในความงาม แต่เมื่อนิ้วของเธอสัมผัสกับแก้วเย็นๆ ความอบอุ่นก็แผ่กระจายไปทั่วตัวเธอ ภาพต่างๆบูบวาบต่อหน้าต่อตาเธอ ภาพความฝันที่พวกเขาแบ่งปัน รอยยิ้มของเซรอสช่างน่าพิศวงและมีเสน่ห์ราวกับค่ำคืนนั่นเอง ด้วยความมุ่งมั่นที่เกิดจากความรักและความสิ้นหวัง เอเลียเริ่มรวบรวมเศษชิ้นส่วน แต่ละชิ้นเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงสิ่งที่สูญเสียไป เธอโอบกอดไว้อย่างอ่อนโยน จิตใจของเธอปั่นป่วนกับความคิดว่าจะฟื้นฟูเซรอสได้อย่างไร เพื่อนำเขากลับมาไม่ใช่แค่ในความฝันของเธอเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง งานนี้ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ละชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนปริศนาที่ไม่มีจุดที่ชัดเจนในภาพรวม ขณะที่เธอรวบรวมชิ้นส่วนแต่ละชิ้น โดยที่เธอไม่รู้ เวทมนต์อันละเอียดอ่อนก็เริ่มถักทอรอบตัวเธอ เศษชิ้นส่วนที่อัดแน่นไปด้วยแก่นแท้ของเซรอสและพลังของพิธีกรรมที่ทำให้เขาแตกสลาย ตอบสนองต่อความบริสุทธิ์ของเจตนาของเธอ พวกเขาเริ่มทำเพลงด้วยพลังเงียบสงบ แสงเรืองรองที่เพิ่มขึ้นตามแต่ละชิ้นที่เธอเพิ่มเข้าในคอลเลกชันของเธอ เมื่อรุ่งสางแสงอันอ่อนโยนสาดส่องเหนือหมู่บ้านของเธอ เอเลียยืนอยู่คนเดียวในใจกลางวงกลมแก้ว แขนของเธอเต็มไปด้วยซากปีศาจแห่งความฝัน ความมุ่งมั่นของเธอเป็นพลังที่เห็นได้ชัด และเมื่อแสงแดดสัมผัสกับเศษชิ้นส่วน พวกมันก็ส่องแสงแวววาวด้วยศักยภาพ รอคอยตัวเร่งปฏิกิริยาที่จะหลอมรวมพวกมันกลับคืนสู่สภาพเดิม เอเลียเหนื่อยล้าแต่ไม่มีใครขัดขวาง
เอเลียกระซิบคำสาบานในอากาศยามเช้าเสียงของเธอมั่นคงกับจุดประสงค์ที่เพิ่งค้นพบฉันจะหาหนทางเธอประกาศต่อรุ่งอรุณอันเงียบงันเพื่อช่วยซ่อมแซมสิ่งที่พังทลายและฟื้นฟูสิ่งที่สูญหายไปคำพูดของเธอซึ่งเต็มไปด้วยความรักและความเชื่อมั่นแขวนลอยอยู่ในอากาศราวกับคำสัญญาการสัญญาต่อเศษชิ้นส่วนที่อบอุ่นไว้ในอ้อมแขนของเธอสู่หัวใจที่เต้นแรงในอกของเธอและสู่ความฝันที่ไม่ยอมตายเมื่อถึงวันใหม่เอเรียแม้จะหนักใจแต่ก็มีความหวังแสวงหาสติปัญญาของคนในหมู่บ้านคนหนึ่งที่กระซิบเพื่อเก็บความลับที่คนธรรมดาไม่ควรรู้คนนี้คือมารเก่าผู้รักษาที่อาศัยอยู่ริมป่าแหล่งรวบรวมความรู้โบราณและเครื่องปรุงต้องห้ามความมุ่งมั่นของเอเรียนำเธอผ่านป่าที่อาบไปด้วยน้ำค้างซึ่งมีแสงรอดผ่านกิ่งก้านโบราณที่มีหอกน่ากลัวส่องแสงให้กับเส้นทางของเธอเมื่อไปถึงกระท่อมของมาราสิ่งปลูกสร้างที่ดูแปลกตาเรียงรายไปด้วยไม้เลื้อยและดอกไม้ป่าที่กำลังเบ่งบานเอเลียลังเลความตั้งใจของเธอสะดุดอยู่ครู่หนึ่งเมื่อถึงธรณีประตูของสิ่งที่ไม่รู้จักความทรงจำเกี่ยวกับรูปร่างที่พังทลายของเซรอสซึ่งสะท้อนถึงแสงจันทร์และความสิ้นหวังทำให้เธอวิตกกังวลเธอเคาะประตูไม้ที่ปลุกก่อนด้วยความอ่อนโยนประตูเปิดออกดังเอี๊ยดเผยให้เห็นผู้เฒ่ามาราดวงตาของเธอสดใสและรอบรู้ปรากฏอยู่ในใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาและสติปัญญาฉันรอท่านอยู่มาราพูดน้ำเสียงของเธอแผ่วเบาราวกับเสียงใบไม้รอบๆบ้านของเธอเอเรียเข้ามาดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่นและหวาดกลัวขณะที่เธอก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งสมุนไพรรากไม้และสิ่งประดิษฐ์ลึกลับที่แขวนอยู่มาราตั้งใจฟังขณะที่เอเรียเล่าถึงเหตุการณ์ในพิธีนั้นเสียงของเธอจับใจขณะที่เธอบรรยายว่าเซรอสแตกออกเป็นชิ้นๆนับไม่ถ้วนได้อย่างไรเมื่อเธอพูดจบมาราพยักหน้าอย่างเคร่งครึมนิ้วของเธอลูบขวดโบราณชุดหนึ่งที่เต็มไปด้วยของเหลวที่ดูเหมือนจะเต้นเป็นจังหวะด้วยชีวิตของตัวเองเส้นทางที่คุณปรารถนาจะเหยียบย่ำนั้นเต็มไปด้วยอันตรายนะเด็กน้อยมาราเตือนแต่ความมุ่งมั่นในสายตาของเอเรียก็หยุดคำเตือนอีกต่อไปผู้รักษาเคลื่อนไหวด้วยความว่องไวอย่างน่าประหลาดใจในขณะที่เธอรวบรวมส่วนผสมจากเสบียงลึกลับที่มีอยู่มากมายของเธอหากต้องการพบเขาอีกครั้งเพื่อเดินไปในอาณาจักรแห่งฝันที่พังทลายและอาจนำเขากลับมาคุณจะต้องใช้ยาพาฝันมาราอธิบายมือของเธอคล่องแคล่วยานี้ไม่เพียงต้องการสมุนไพรหายากและน้ำมนต์เสน่ห์เท่านั้นแต่ยังต้องใช้แก่นแท้ของผู้เพ้อฝันด้วยเอเลียไม่ลังเลที่จะตัดปลอยผมของเธอซึ่งมารายอมรับพร้อมกับพยักหน้าและถักผมเป็นส่วนผสมขณะที่มาราสวดมนต์เหนือเหล้าที่เดือดพ่านอากาศก็หนาขึ้นหมุนวนไปด้วยสีสันแห่งความฝันเธอเทส่วนผสมสุดท้ายที่แวววาวลงไปในขวดเล็กๆที่ทำด้วยไม้ก๊อกและยื่นให้เอเรียด้วยท่าทางเคร่งครึ้มดื่มสิ่งนี้ตอนเที่ยงคืนเธอกล่าวแล้วท่านจะเดินอยู่ในอาณาจักรแห่งฝันแต่ระวังนะเด็กน้อยเพราะไม่ใช่ทุกสิ่งที่พังทลายและปรารถนาที่จะซ่อมเอเรียกำขวดปิดไว้หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวเธอขอบคุณมาราและจากไปเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้าค
คืนนั้นขณะที่หมู่บ้านนอนอยู่ในความเงียบสงัดเอเรียนั่งริมหน้าต่างในห้องนอนของเธอมองดูดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าเพื่อรอเสียงกระซิบปรารถนาในเวลาเที่ยงคืนโลกทั้งโลกเหมือนจะหยุดหายใจและเอเรียก็ดื่มยาพาฝันอย่างรวดเร็วในอึกเดียวผลที่เกิดขึ้นสภาพแวดล้อมรอบตัวเธอพร่ามัวและจิตสำนึกของเธอก็หลุดลอยไปจากโลกทางกายภาพและนำเธอเข้าสู่อาณาจักรแห่งความฝันโลกที่เต็มไปด้วยสีสันที่สดใสและเสียงสะท้อนที่หลอกหลอนที่นี่ในภูมิประเทศเหนือจริงนี้เธอพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางทะเลแก้วแต่ละเศษชิ้นส่วนของเซรอสแต่ละชิ้นสะท้อนแสงไม่เพียงแต่แค่แสงเท่านั้นแต่ยังสูญเสียความทรงจำความหวังและความฝันอีกด้วยและที่นั่นในเขาวงกตแห่งการสะท้อนที่เปลี่ยนไปนั้นร่างของเขากระจัดกระจายแก่นแท้ของเขางดงามกลับถูกทำลายเมื่อดวงตาของพวกเขาสบกันผ่านผิวพัดแห่งความฝันความเข้าใจอันเงียบงันก็ผ่านระหว่างพวกเขาการเดินทางสู่ความสมบูรณ์และการเยียวยาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นขณะที่เอเลียสำรวจทิวทัศน์แห่งความฝันประสาทสัมผัสของเธอก็ถูกครอบงำด้วยความสดใสของโลกเหนือจริงนี้เซรอสร่างของเขายังคงกระจัดกระจายราวกับลูกปั้นแก้วดูเหมือนจะอยู่ระหว่างการดำรงอยู่และความว่างเปล่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันเจ็บปวดสภาพแวดล้อมโดยรอบลดน้อยลงและไหลไปราวกับสีน้ำที่ไหลออกมาเป็นสายฝนการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งเผยให้เห็นชั้นลึกของโลกแห่งความฝันที่เซรอสอาศัยอยู่เซรอสเอเรียร้องออกมาเสียงของเธอสะท้อนอย่างแปลกประหลาดใจในอาณาจักรอันบริสุทธิ์นี้เมื่อได้ยินเสียงของเธอเศษชิ้นส่วนที่ประกอบร่างของเขาเปล่งประกายด้วยแสงอันนุ่มนวลจากภายในราวกับว่าการมีอยู่ของเธอทำให้เขาได้รับความปลอบใจและความแข็งแกร่งเขาหันไปหาเธอสีหน้าของเขาผสมปนเประหว่างความสุขและความเจ็บปวดรูปร่างที่แตกหักของเขาดูเหมือนจะเต้นเป็นจังหวะด้วยแสนอ่อนแรงข้าไม่คิดว่าท่านจะมาที่นี่เซรอสพูดแล้วเสียงของเขาเป็นท่วงทำนองที่หลอกหลอนซึ่งดูเหมือนทั้งใกล้และไกลสถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นจากความฝันที่พังทลายและความหวังที่สูญสิ้นแต่ก็เกี่ยวกับความรักด้วยเอเรียตอบพร้อมก้าวเข้ามาใกล้เธอเอื้อมมือออกไปอย่างไม่แน่นอนนิ้วของเธอปัดไปที่เศษที่เป็นส่วนหนึ่งของแก้มของเขาเมื่อสัมผัสของเธอแสงอันอบอุ่นก็แผ่กระจายออกมาจากชิ้นส่วนส่องสว่างไปทั่วทิวทัศน์แห่งความฝันโดยรอบด้วยแสงสีทองและความรักก็มีพลังในการรักษาแม้กระทั่งบาดแผลที่ลึกที่สุดขณะที่พวกเขาคุยกันเอเรียแบ่งปันแผนการของเธอที่จะฟื้นฟูเขาโดยอิงตามคำแนะนำของผู้รักษาคนเก่าและความหวังอันไม่หยุดยั้งของเธอเองเซรอสรับฟังโดยต้องเลือกระหว่างความเป็นไปไม่ได้ของงานนี้กับความเชื่อมั่นของเอเรียที่ไม่อาจปฏิเสธได้พวกเขาเริ่มปฏิบัติต่อกับร่างที่พังทลายของเขาเอเรียนำทางเศษแต่ละชิ้นกลับเข้าที่ด้วยความอ่อนโยนความพยายามของพวกเขาถูกขัดขวางโดยพลังมืดที่พลุ่งพล่านอย่างกระทันหันอากาศรอบตัวของพวกเขาหนาขึ้นมีเงาคืบคลานไปตามขอบของภาพความฝันราวกับตอบสนองต่อสัญญาณที่มองไม่เห็นเอเรียรู้สึกถึงความหนาวเย็นและเธอก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าพ่อของเธอได้ค้นพบการเดินทางของเธอในเวลากลางคืนนั้นในพลไทยซึ่งขับเคลื่อนโดยสัญชาตญาณในการปกป้องของพ่อได้สัมผัสถึงความปั่นป่วนตามธรรมชาติและพยายามอีกครั้งที่จะตัดสายสัมพันธ์ที่ไม่เป็นธรรมชาติที่ลูกสาวของเขาสร้างขึ้นกับเซรอสพ
พ่อของเจ้าไม่เข้าใจเซรอดพูดน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจเขามองข้าเป็นเพียงแค่ภัยคุกคามเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเขารักข้าเหมือนที่ข้ารักท่านเอเลียตอบด้วยน้ำเสียงแน่วแน่เขาทำเพื่อความปลอดภัยของข้าแต่ข้าจะแสดงให้เขาเห็นว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวด้วยความมุ่งมั่นอย่างสุดซึ้งเอเลียเข้าไปในโครงฟางแห่งฝันโดยดึงเอาความรักและความทรงจำที่มีร่วมกับเซรอสโลกแห่งความฝันตอบสนองด้วยพลังอันเร้าใจขณะที่เธอถ่ายทอดความรู้สึกของเธอไปสู่แก่นแท้ชิ้นส่วนของเซรอสเริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้นในขณะนี้โดยมองหาสถานที่ที่ถูกต้องราวกับถูกชี้นำด้วยมือที่มองไม่เห็นเมื่อชิ้นสุดท้ายเข้าที่แสงเจิดจ้าก็ปกคลุมเซรอสรอยแตกในร่างกายของเขาผนึกไว้ด้วยแสงเรืองรองที่ทรงพลังและอ่อนโยนเขายืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่แค่เศษแก้วต่อไปแต่เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างรูปร่างของเขามั่นคงและสมบูรณ์ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปด้วยพลังแห่งความรักอันมั่นคงของเอเรียพลังงานมืดลดลงและถูกผลักกลับด้วยความสว่างของวิญญาณที่รวมตัวกันแม้จะมองจากระยะไกลในคนไทยก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงความนุ่มนวลในอากาศความน่าสะพรึงกลัวหนักที่เกาะกลุ่มหัวใจของเขาเบาลงเมื่อความฝันจางหายไปและจิตสำนึกของเอเรียเริ่มกลับเข้ามาสู่ร่างกายของเธอก็รู้ว่าการต่อสู้ครั้งสำคัญได้รับชัยชนะในคืนนี้แต่สงครามการต่อสู้เพื่อการยอมรับและความเข้าใจยังคงอยู่ข้างหน้าในโลกที่ตื่นเอเรียตื่นขึ้นมาพร้อมกับการเริ่มต้นหัวใจของเธอยังคงเต้นแรงจากการเดินทางอันเข้มข้นผ่านโลกแห่งความฝันความทรงจำที่เธอได้พบกับเซรอสยังคงอยู่ราวกับเศษเสี้ยวของความฝันที่กำลังจะจางหายไปแต่เธอก็เกาะติดกับสิ่งเหล่านั้นด้วยความมุ่งมั่นที่เพิ่งค้นพบเมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณลอดผ่านหน้าต่างของเธอรู้ว่าความท้าทายที่พวกเขาเผชิญนั้นยังอีกยาวไกลในขณะเดียวกันในอาณาจักรแห่งปีศาจเซรอสต้องต่อสู้กับความวุ่นวายภายในตัวของเขาเองกฎที่ควบคุมเผ่าพันธุ์ของเขาซึ่งเก่าแก่ได้ห้ามไม่ให้มีการเชื่อมโยงระหว่างปีศาจกับมนุษย์ไม่ต้องพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกแห่งความรักที่ต้องห้ามเลยทว่าหัวใจของเขาซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากความรักของเอเรียกับปฏิเสธที่จะใส่ใจต่อคำสั่งสอนของประเพณีเขาต้องเลือกระหว่างหน้าที่ของเขาในฐานะปีศาจกับความปรารถนาในจิตวิญญาณของเขาต่อผู้ที่แสดงความเมตตาและความเข้าใจแก่เขาเมื่อเวลาผ่านไปเอเรียและเซรอสเพราะว่าตัวเองถูกดึงดูดเข้าหากันการพบเจอของพวกเขาเป็นความลับแต่กลับเต็มไปด้วยไฟประทุในอากาศรอบตัวพวกเขาเดินไปตามเส้นทางแคบๆของหมู่บ้านภายใต้เสื้อคลุมแห่งความมืดบทสนทนากระซิบของพวกเขาผสมผสานระหว่างความปรารถนาและความไม่แน่นอนเอเรียต่อสู้กับความรู้สึกของเธอและความรักที่เธอมีต่อเซรอสและความรู้ว่าการรวมตัวของพวกเขาถูกห้ามโดยทั้งกฎของมนุษย์และปีศาจเซรอสเองก็ต่อสู้กับปีศาจของเขาเองเช่นกันโดยต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อเผ่าพันธุ์ของเขากับแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของการมีอยู่ของเอเรียการพบเจอของพวกเขาไม่ได้ถูกมองข้ามไปนายพลไทยเคยระมัดระวังในบทบาทของเขาในฐานะผู้พิทักษ์หมู่บ้านและเป็นบิดาของเอเรียสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวของลูกสาวของเขาเฝ้ามองด้วยใจที่หนักแน่นขณะที่เธอเริ่มห่างไกลมากขึ้นเรื่อยๆความคิดของเธอถูกกลืนกินด้วยความรักที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยความตั้งใจที่จะปกป้องเธอจากสิ่งที่เขามองว่าเป็นอิทธิพลที่อันตราย
ในพลไทยเผชิญหน้ากับเอเรียคำพูดของเขามีทั้งคำเตือนที่เข้มงวดและคำวิงวอนที่สิ้นหวังเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าทำอะไรอยู่ลูกสาวในพลไทยพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นด้วยความโศกเศร้าสิ่งมีชีวิตนี้ปีศาจนี้มันไม่ควรไว้ใจชนิดของมันเป็นสัตว์แห่งความมืดขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่เราไม่อาจอย่างรู้ได้แต่เขาไม่เหมือนคนอื่นๆเอเรียประท้วงน้ำเสียงของเธอเต่งแต้มด้วยความท้าทายเขาแสดงความเมตตากรุณาต่อข้าเขายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับข้าความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจเป็นเพียงเครื่องมือที่อยู่ในมือของคนหลอกลวงในพลไทยตอบโต้ด้วยสายตาที่แน่วแน่เจ้าไม่รู้ความลึกของธรรมชาติที่แท้จริงของเขาหรืออันตรายที่รออยู่ข้างหน้าหากเจ้าเดินต่อไปตามเส้นทางนี้คำพูดของพวกเขาหนักอึ้งในอากาศเอเลียเธอรู้ว่าพ่อของเธอพูดด้วยความรักและความห่วงใยแต่เธอก็รู้ด้วยว่าความรู้สึกของเธอที่มีต่อเซรอสนั้นมีอยู่จริงซึ่งก้าวข้ามขอบเขตของมนุษย์และปีศาจเหมือนกันขณะที่เธอมองเข้าไปในดวงตาของพ่อเธอให้คำมั่นเงียบๆที่จะต่อสู้เพื่อความรักของเขาไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามภาระความรักที่เธอมีต่อเซรอสและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเธอแม้ว่าพ่อของเธอจะได้รับคำเตือนอุปสรรคทางสังคมที่ปรากฏระหว่างพวกเขาแต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่เธอมีร่วมกับปีศาจที่คลองใส่เธอได้ด้วยความตั้งใจที่จะเดินตามเส้นทางของเธอเองเอเรียรู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับพ่อของเธอและวิงวอนให้ยอมรับกับความรักต้องห้ามของเธอเย็นวันหนึ่งเอเรียก็รวบรวมความกล้าของเธอและให้พ่อของเธอช่วยในการศึกษาส่วนตัวของเขาในพลไทยหมกมุ่นอยู่กับหน้าที่ของเขาในฐานะทั้งผู้พิทักษ์และผู้นำมองขึ้นไปเมื่อลูกสาวของเขาเข้ามาท่านพ่อเอเลียเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงมั่นคงแม้จะมีอารมณ์ปั่นป่วนอยู่ในตัวก็ตามข้าต้องคุยกับท่านเรื่องเซรอสสีหน้าของนายพลไทยแข็งขึ้นเมื่อเอ่ยถึงชื่อของปีศาจแต่เขาทำท่าทางให้เอเรียพูดต่อดวงตาของเขาแสดงความกังวลอันลิบหรี่ภายใต้ส่วนหน้าอันเข้มงวดของเขาข้ารู้ว่าท่านพ่อกลัวความปลอดภัยของข้าและข้าเข้าใจข้อสงวนของท่านพ่อเอเรียกล่าวต่อคำพูดของเธอดูเย้ายวนแต่แฝงด้วยความเร่าร้อนแต่เซรอสไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ท่านพ่อเชื่อว่าเขาเป็นเขาได้แสดงความเมตตาความเห็นอกเห็นใจและความรักแก่ข้าซึ่งเป็นความรักที่ก้าวข้ามขอบเขตของโลกของเรานายพลไทยขมวดคิ้วความคิดของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ขัดแย้งกันเขาใช้ชีวิตต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดปกป้องหมู่บ้านของเขาจากสิ่งมีชีวิตที่ลูกสาวของเขาตอนนี้ยอมรับว่ารักแต่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อความจริงจังในน้ำเสียงของเอเรียหรืออารมณ์ที่เธอแสดงออกมาได้ลูกสาวเจ้าไม่รู้ถึงอันตรายของการอยู่ร่วมกันแบบนี้นายพลไทยเตือนน้ำเสียงของเขาเจือไปด้วยความโศกเศร้าเซรอสอาจมีมนต์เสน่ห์ที่ล่อลวงเจ้าในตอนนี้แต่เขายังคงเป็นปีศาจที่ถูกผูกมัดด้วยกฎและความปรารถนาที่อยู่เหนือความเข้าใจของเราเอเดียสบตากับสายตาของพ่อเธอดวงตาของเธอลุกโชนด้วยไฟที่ปฏิเสธอายุอันอ่อนโยนของเธอข้าเข้าใจความเสี่ยงแล้วท่านพ่อเธอตอบเขาด้วยน้ำเสียงแน่วแน่แต่ข้าก็รู้ด้วยว่าความรักมีพลังที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ข้าไม่สามารถหันหลังให้เซรอสได้ไม่ใช่เมื่อใจบอกข้าว่าเขาคือคนที่ข้าคู่ควรด้วยในพลไทยถอนหายใจอย่างหนักคำพูดลูกสาวที่หนักแน่น
กดดันเขาเรากับเป็นภาระที่หนักเกินกว่าจะแบกรับได้เขารู้ว่าลูกสาวเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเดินตามเส้นทางของเธอเองไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรและเขากลัวความปลอดภัยของเธอในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและความมืดมิดดีมากลูกสาวนายพลไทยพูดในที่สุดน้ำเสียงของเขาอ่อนลงด้วยการยอมจำนนหากเป็นความปรารถนาของเจ้าที่จะอยู่กับปีศาจตัวนี้ข้าก็ไม่อาจขวางทางเจ้าได้แต่จงรู้ไว้ว่าถนนข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายและเจ้าอาจพบว่าตัวเองเผชิญกับความท้าทายที่เจ้าไม่สามารถเอาชนะได้เอเรียพยักหน้าหัวใจของเธอพองโตเมื่อพ่อของเธอยอมรับอย่างไม่เต็มใจเมื่อเหลียวมองเป็นครั้งสุดท้ายเธอก็หันหลังจิตใจของเธอปั่นป่วนอยู่กับแผนที่จะกลับมาพบกับเซรอสอีกครั้งและพิสูจน์ให้พ่อของเธอเห็นว่าความรักของพวกเขานั้นคุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้มาขณะที่เธอก้าวออกไปสู่อากาศเย็นยามค่ำคืนเอเรียรู้สึกถึงความหวังที่ล้นในตัวเธอการต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นแต่ด้วยพรของพ่อเธอรู้ว่าพวกเขามีโอกาสต่อสู้กับการทดลองใดๆก็ตามที่อยู่ข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นในหัวใจและความรักที่เป็นแสงสว่างนำทางเอเรียจึงออกเดินทางเพื่อท้าทายอุปสรรคและเรียกร้องโชคชะตาของเธอให้เคียงข้างเซรอสเมื่อการยอมรับอย่างไม่เต็มใจของพ่อเธอทำให้หัวใจของเธอหนักอึ้งเอเรียรู้ว่าก้าวต่อไปในการเดินทางของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตรายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของความรักของพวกเขาเธอจึงตามหาเซรอสการเจอกันผ่านความฝันของพวกเขาตอนนี้แต่งแต้มด้วยความรู้สึกที่คนพบใหม่พวกเขาร่วมกันคิดแผนการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคที่แยกพวกเขาออกจากกันและสร้างอนาคตที่ความรักของพวกเขาจะเจริญรุ่งเรืองโดยปราศจากความกลัวหรืออคติในการแสวงหาวิธีการแก้ปัญหาเอเรียนนึกถึงนิทานโบราณที่ผู้อาวุโสในหมู่บ้านกระซิบเรื่องราวของพิธีการรักษาอันทรงพลังที่กล่าวกันว่ามีพลังในการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ดวงวิญญาณที่มืดมนที่สุดเมื่อความรู้นี้แผดเผาอยู่ในใจเธอจึงขอร้องพ่อของเธออีกครั้งคราวนี้พร้อมกับขอความช่วยเหลือจากเขาในการเตรียมพิธีกรรมที่สามารถช่วยเซรอสจากธรรมชาติของปีศาจของเขาได้นายพลไทยตัดสินใจเลือกระหว่างหน้าที่ปกป้องลูกสาวกับความปรารถนาที่จะเห็นเธอมีความสุขจึงรับฟังคำของเอเรียด้วยหัวใจที่หนักแน่นเขารู้ดีถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับพิธีดังกล่าวการเสียสละที่ต้องทำแต่เขายังมองเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของเอเรียและความรักอันลึกซึ้งที่เธอมีต่อปีศาจผู้ครองใจเธอพ่อและลูกสาวร่วมมือกันออกเดินทางเพื่อเตรียมกับพิธีกรรมรวบรวมส่วนผสมที่จำเป็นและขอความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าในหมู่บ้านที่ยังมีความรู้เกี่ยวกับศิลปะโบราณเมื่อถึงวันนัดหมายใกล้เข้ามาความรู้สึกคาดหวังก็ลอยอยู่เหนืออากาศผสมกับเสียงกระซิบเหมือนความหวังและความกลัวที่ก้องไปทั่วหมู่บ้านหัวใจของพิธีคือนายพลไทยและเอเรียยืนเคียงข้างกันมือทั้งสองประสานกันอย่างเงียบๆขณะปลุกพิธีกรรมโบราณที่จะผูกมัดพวกเขาไว้กับเซรอสในรูปแบบที่ลึกซึ้งและไม่อาจย้อนกลับได้บรรยากาศอัดแน่นไปด้วยพลังงานขอบเขตระหว่างโลกทางกายภาพและโลกวิญญาณเริ่มบางลงเมื่อพลังแห่งความตั้งใจที่รวมกันของพวกเขาพุ่งออกมาขณะที่ร่ายคาถาแสงเจิดจ้าก็ปกคลุมพวกเขาส่องสว่างความมืดด้วยความสุขใสที่ดูเหมือนจะเจาะทะลุโครงสร้างของความเป็นจริงในขณะที่เอเรียสัมผัสได้ถึงพลังที่ไหลผ่านตัวเธอพลังที่เกิดจากความรักและความเสียสละในขณะที่เธอและพ่อของเธอนำพลังของพวกเขาไปใช้ในพิธีกรรมที่จะกำหนดชะตากรรมของเซรอสทันใดนั้นแสงสว่างก็จางหายไปทิ้งความรู้สึกสงบนิ่งอันล้ำลึก
ที่สะท้อนผ่านห้องไว้เบื้องหลังหัวใจของเอเรียเต้นรัวเมื่อเธอลืมตาขึ้นกลัวสิ่งที่เธอจะเห็นแต่เมื่อเธอจ้องมองไปที่เซรอสเธอก็รู้ว่าความพยายามของพวกเขาไม่ได้ไร้ผลก่อนที่ร่างของเธอจะยืนขึ้นใบหน้าที่เคยเป็นปีศาจของเขาก็อ่อนลงด้วยแสงแห่งความรักของพวกเขาเซรอสซึ่งปัจจุบันเป็นมนุษย์ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณได้เอื้อมมือไปหาเอเรียดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความอบอุ่นที่สะท้อนถึงตัวเองด้วยน้ำตาแห่งความสุขที่ไหลอาบแก้มเอเรียก้าวไปข้างหน้าหัวใจของเธอเปลี่ยนล้นไปด้วยความรักและความกตัญญูต่อชายผู้ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อได้อยู่กับเธอเมื่อสองมือประสานกันเธอก็รู้ว่าการเดินทางของพวกเขายังอีกยาวไกลเมื่อเซรอสอยู่เคียงข้างเธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใดๆที่รออยู่ข้างหน้าท่ามกลางเสียงกระซิบอันแสดงความเคารพของชาวบ้านและความรักอันเจิดจ้าของพวกเขาเอเรียและเซรอสจึงเริ่มต้นบทบาทใหม่ของชีวิตของพวกเขาบทที่เต็มไปด้วยความหวังการไถ่บาปและคำสัญญาแห่งความรักที่จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์เมื่อเซรอสกลายร่างเป็นมนุษย์แล้วหัวใจของเอเรียก็พองโตด้วยความรู้สึกยินดีและความซาบซึ้งพวกเขายอมรับความรักที่พวกเขามีร่วมกันโดยรู้ว่าสายสัมพันธ์ของพวกเขาได้ก้าวข้ามขอบเขตของโลกและท้าทายกฎของทั้งปีศาจและมนุษย์ขณะที่พวกเขาเดินจับมือกันผ่านหมู่บ้านการปรากฏตัวของพวกเขาทำให้เกิดเสียงกระซิบแห่งความตกตะลึงและความประหลาดใจในหมู่ชาวบ้านซึ่งประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขาแต่ท่ามกลางการเฉลิมฉลองเงาของความไม่แน่นอนยังคงอยู่เอเรียรู้ว่าความสุขที่เพิ่งค้นพบนั้นเปราะบางและยังมีคนที่พยายามจะแยกพวกเขาออกจากกันแต่เธอปฏิเสธที่จะปล่อยให้ความกลัวมากำหนดอนาคตของพวกเขาโดยได้ที่จะมุ่งความสนใจไปที่ความรักที่ผูกพันพวกเขาไว้ด้วยกันและคำสัญญาของชีวิตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่รู้จบคืนเห็นโชคชะตาคืนหนึ่งขณะที่เอเรียนอนอยู่ในอ้อมแขนของเซรอสความมืดก็ปกคลุมหมู่บ้านซึ่งเป็นความมืดที่ไม่เหมือนกับสิ่งใดๆที่พวกเขาเคยรู้จักปีศาจถูกดึงดูดด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของเซรอสลงมายังหมู่บ้านด้วยความดุร้ายที่สั่นคลอนรากฐานของโลกของพวกเขาในความสับสนวุ่นวายที่ตามมาเอเรียและเซรอสเพราะว่าตัวเองต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดความรักของพวกเขาถูกทดสอบในแบบที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นพวกเขาต่อสู้เคียงข้างกันหัวใจของพวกเขารวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อปกป้องบ้านของพวกเขาจากกองกำลังที่พยายามจะทำร้ายพวกเขาแม้ว่าการต่อสู้จะดุเดือดและความสูญเสียครั้งใหญ่เอเรียและเซรอสก็ได้รับชัยชนะความรักของพวกเขาเปล่งประกายราวกับสัญญาณแห่งความหวังในความมืดที่คุกคามจะกลืนกินพวกเขาเมื่อรุ่งเช้าของวันใหม่พวกเขาสาบานว่าจะสร้างหมู่บ้านของตนขึ้นมาใหม่ให้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเพื่อเป็นเกียรติแก่การเสียสละของผู้ที่เสียชีวิตและใช้ชีวิตในแต่ละวันราวกับว่าเป็นวันสุดท้ายดังนั้นขณะที่พวกเขายืนจับมือท่ามกลางซากปรักหักพังของหมู่บ้านที่เคยสงบสุขเอเรียและเซรอสได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาทุกช่วงเวลาเฉลิมฉลองชัยชนะแต่ละครั้งและจะไม่ละทิ้งความรักที่นำพวกเขามาพบกันสำหรับพวกเขาคือความรักที่พิชิตมารร้ายท้าทายโชคชะตาและก้าวข้ามขอบเขตของโลกเป็นความรักที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่ว่าในความฝันหรือในโลกแห่งความเป็นจริง